ค่าหัว 8,000 บาทกับลูกสาววัย 13 ที่ยังตามตัวไม่เจอ นี่คือราคาที่คนกัมพูชาคนหนึ่งยอมจ่ายเพื่อจะข้ามป่าระเบิดมาเก็บลำไยในสวนบ้านเราคุณผู้ชมครับเริ่มจากด่านชายแดนที่ปิดสนิทมาปีกว่าแล้วลามไปถึงโรงงาน3แห่งฝั่งเขมรที่ปิดตัวพร้อมกันคนตกงานเกือบ 4,000 นักท่องเที่ยวหายไปครึ่งประเทศจนรัฐมนตรีท่องเที่ยวของเขาต้องวิ่งไปกอดขาจีนขอต่อวีซ่าฟรีกันแบบด่วนที่สุดแต่ที่ผมอยากให้ฟังจนจบคือตอนท้ายเพราะการปิดด่านที่ว่าเขมรเจ็บนักเจ็บหนาเนี่ยมันย้อนกลับมาเจ็บที่กระเป๋าคนสวนจันทบุรีด้วยเหมือนกันเริ่มจากภาพในป่าก่อนวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมากองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดสั่งหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีออกลาดตระเวนเส้นทางตั้งแต่ฐานปฏิบัติการยูคายาวไปถึงบริเวณสระหลวงใกล้ๆกับพื้นที่ที่ชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันว่าป่าระเบิดชื่อมันบอกอยู่แล้วนะฮะว่าเป็นพื้นที่แบบไหนทหารเดินอยู่ในป่าก็เจอรถจักรยานยนต์2คันคนนั่งซ้อนกันมารวม4ชีวิตท่าทางมีพิรุธพอเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าตรวจปุ๊บก็เกิดจังหวะแตกกระเจิงทันทีคันหนึ่งหยุดได้อีกคันบิดหนีเข้าป่าไปคันที่คุมไว้ได้มี2คนคนขับเป็นชายไทยอายุ20 ปีตัวผู้นำพาอีกคนเป็นชายชาวกัมพูชาอายุ41มีเอกสารแสดงตนนะฮะแต่หมดอายุไปแล้วพลวตรีปารัตน์วัฒนาชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นผู้นำพาชาวไทยรับว่าถูกจ้างมาให้ไปรับคนกัมพูชา2คนแล้วเอาไปส่งแถว3แยกจางวางค่าจ้างหัวละ 1,300 บาทส่วนชายชาวกัมพูชาคนนั้นให้การว่าเดินทางมาจากกรุงสำเภานูนหรือกุมเรียงตั้งใจจะเข้ามาหางานทำในสวนลำไยแถวจางวางเหตุผลตรงไปตรงมามากคือหนีเศรษฐกิจในบ้านตัวเองและเขาจ่ายค่าเดินทางไปทั้งหมด 8,000 บาทแต่ตรงนี้แหละครับที่ผมอ่านแล้วนิ่งไปพักหนึ่งเพราะแกไม่ได้มาคนเดียวแกพาลูกสาวอายุ13 ปีมาด้วยแล้วน้องอยู่บนรถอีกคันที่หนีไปได้นั่นแหละพ่ออยู่ในมือเจ้าหน้าที่ลูกกลางป่าชายแดนกับคนที่เราไม่รู้ว่าเป็นใครตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ส่งตัว2คนที่จับได้ให้พนักงานสอบสวนโรงพักบ้านแปลงกับตรวจคนเข้าเมืองจันทบุรีไปแล้วพร้อมเร่งขยายผลตามหาตัวเด็กและไล่ตามเครือข่ายที่รับจ้างนำพาต่อกองทัพเรือย้ำด้วยว่าการควบคุมตัวและส่งมอบทำตามกฎหมายป้องกันการทรมานและการทำให้บุคคลสูญหายอย่างเคร่งครัดโฆษกกองทัพเรือยืนยันชัดว่ามาตรการปิดด่าน 100% ยังเดินหน้าเหมือนเดิมพร้อมเพิ่มความถี่ลาดตระเวนช่องทางธรรมชาติซึ่งถ้าดูสถิติที่หน่วยนี้ทำมาตลอดปีก็จะเห็นว่าไม่ใช่คดีเดี่ยวๆนะก่อนหน้านั้นแค่2วันหน่วยเดียวกันเพิ่งจับได้อีก15รายที่ฐานป่าไผ่ตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนยึดรถได้12คันค่าหัวรอบนั้นหัวละ 1,500 และต้นเดือนสิงหาคมก็เพิ่งรวบไปอีก19รายค่าหัว 5-7,000 พูดง่ายๆก็คือขบวนการนี้มันทำกันเป็นสายพานจับเท่าไหร่ก็มีมาใหม่ส่วนอีกด้านหนึ่งของชายแดนที่พนมเปญเนี่ยเขากำลังวิ่งวุ่นกันอีกแบบสำนักข่าวเขมรไทมส์กับสินหัวรายงานอ้างกระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชาว่าคณะทำงานด้านการท่องเที่ยวของเขาประชุมร่วมกับตัวแทนสายการบินสนามบินสมาคมท่องเที่ยวและตรวจคนเข้าเมืองเมื่อวันพุธที่ผ่านมาแล้วมีข้อเรียกร้องด่วนออกมาคือขอให้จ่ออายุโครงการยกเว้นวีซ่านำร่องสำหรับนักท่องเที่ยวจีนซึ่งเดิมกำหนดไว้แค่ช่วง15มิถุนายนถึง15ตุลาคมให้ยาวไปจนถึงสิ้นปี2569แถมขอให้พิจารณาขยายไปประเทศอื่นที่มีศักยภาพสูงด้วยทั้งฝั่งของตัวนายฮวดฮักรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวก็รับลูกทันทีให้คำมั่นว่าจะส่งข้อเสนอทั้งหมดตรงถึงนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตเพื่อขออนุมัติขั้นสุดท้ายโดยบอกว่าวีซ่าฟรีคือตัวเร่งสำคัญที่จะดึงคนต่างชาติกลับเข้ามาและช่วยพยุงทั้งภาคท่องเที่ยวกับอุตสาหกรรมการบินไปพร้อมกันทำไมต้องรีบขนาดนั้นดูตัวเลขแล้วจะเข้าใจครับครึ่งปีแรกปีนี้กัมพูชามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศแค่1.7 ล้านจากเดิมช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว3.3 ล้านหายไปเกือบ 48% เกือบครึ่งเกือบครึ่งส่วนรายได้ก็ลดลงราว 30% เหลือประมาณ 1,400 ล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็ราว 46,000 ล้านบาทที่หนักกว่านั้นคือแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นหน้าเป็นตาของเขาเองนครวัดตัวเลขยอดคนซื้อบัตรเข้าชมช่วง7เดือนแรกอยู่ที่ 420,000 กว่าคนลดลงราว 30% เฉพาะเดือนกรกฎาคมเดือนเดียวเหลือ 40,000 คนนิดๆส่วนเซียมเรียบเนี่ยผู้ประกอบการโรงแรมหลายเจ้าให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศว่าอยู่ในโหมดประคองตัวแทบไม่มียอดจองจากต่างชาติเลยเหตุผลง่ายมากเพราะคนที่เคยเข้าเซียมเรียบเกือบครึ่งเข้าทางบกผ่านฝั่งไทยนี่แหละเพราะด่านปิดปุ๊บก็หายไปทั้งท่อน่าสังเกตอย่างหนึ่งนะครับตอนที่ตัวฮวดฮักเองแจกแจงสาเหตุแกไล่มาเป็นชุดเลยข่าวเชิงลบแก๊งอาชญากรรมออนไลน์ความขัดแย้งชายแดนกับไทยแล้วก็สงครามตะวันออกกลางที่ดันราคาน้ำมันคุณผู้ชมสังเกตไหมฮะว่า2ข้อแรกมันคือปัญหาที่เกิดในบ้านตัวเองล้วนๆไม่เกี่ยวกับไทยเลยแม้แต่นิดเดียวเอาล่ะไปดูเรื่องโรงงานกันบ้างอันนี้กระทบคนเป็นพันครัวเรือน
กระทรวงแรงงานและฝึกอาชีพกัมพูชาแถลงว่ากำลังเร่งดูแลสิทธิตามกฎหมายให้คนงาน 3,989 คนจากโรงงาน 3 แห่งในจังหวัดบันเตียเมียนเจยแถบปอยเปตนั่นแหละแห่งแรกคือ ML Intimate Apparel คนงาน 683 คน แห่งที่ 2 คือ High-Tech Apparel ซึ่งเป็นโรงงานใหญ่สุด คนงาน 2,532 คน 2 แห่งนี้จ่ายค่าจ้างค่าชดเชยครบแล้ว ส่วนอีกแห่งคือโรงงาน Die Casting ที่ผลิตชิ้นส่วนมอเตอร์ คนงาน 724 คน มีกำหนดปิดในเดือนตุลาคมนี้ ตรงนี้มีรายละเอียดที่ต่างกันนิดหน่อยนะฮะ ต้นเรื่องที่แชร์กันเรียกชื่อโรงงานนี้ว่า Needle Die Casting แต่พอไปเช็ครายงานของสื่อสากล ชื่อบริษัทจริงๆ คือ Nidec Die Casting กัมพูชา ทุนญี่ปุ่น ทีนี้ประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดของท่อนนี้คือคำอธิบายของนายซุนเมษาโฆษกกระทรวงแรงงานแกบอกว่าก่อนหน้านี้สินค้าจากโรงงานในบันเตียเมียนเจยส่งถึงโรงงานฝั่งไทยได้ภายใน 1-2 ชั่วโมงแต่หลังจากที่แกเรียกว่าไทยปิดชายแดนฝ่ายเดียวและรุกรานอธิปไตยกัมพูชาทำให้ต้นทุนขนส่งพุ่งขึ้นหลาย10เท่าเพราะของต้องอ้อมไปผ่านประเทศที่3ก่อนบางล็อตถึงขั้นต้องยกขึ้นเครื่องบินนักลงทุนแบกไม่ไหวเลยปิดหนีฮะฟังดูดีนะครับแต่ลองคิดตามผมช้าๆแกเพิ่งอธิบายด้วยปากตัวเองว่าโรงงานพวกนี้อยู่ได้เพราะส่งของเข้าไทยภายใน 1-2 ชั่วโมงแปลว่าอะไรครับแปลว่าโมเดลธุรกิจทั้งหมดมันวางอยู่บนถนนที่วิ่งเข้าไทยตั้งแต่แรกมันไม่ใช่โรงงานกัมพูชาที่บังเอิญขายไทยมันคือโรงงานที่ตั้งติดรั้วบ้านเราเพราะจะได้ใช้ท่าเรือใช้โรงงานแม่ใช้ระบบโลจิสติกของไทยพอเจ้าของบ้านล็อกประตูปุ๊บธุรกิจที่ฝากชีวิตไว้กับประตูบานนั้นก็จบแล้วทำไมต้องโทษไทยผมมองอย่างนี้นะมันคือคำอธิบายที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคนแถลงข่าวเพราะถ้าบอกความจริงว่าเราวางแผนผิดเองไปตั้งเมืองอุตสาหกรรมพิงประตูบ้านคนอื่นหรือถ้าบอกว่าที่ต่างชาติถอนตัวเพราะปอยเปตกลายเป็นชื่อที่ฝรั่งได้ยินแล้วนึกถึงศูนย์หลอกลวงออนไลน์ทั้งสองคำตอบมันย้อนเกิดมาเข้าตัวรัฐบาลเขาเองสู้ชี้นิ้วข้ามรั้วมาทางเราไม่ได้ง่ายกว่าเยอะถ้าให้เดานะครับทิศทางหลังจากนี้คือทุนที่เหลือในปอยเปตจะทยอยย้ายลึกเข้าไปทางพนมเปญกับสีหนุวิวเพื่อออกทะเลเองแต่ต้นทุนมันจะแพงกว่าเดิมอยู่ดีเพราะท่าเรือสีหนุวิวก็เพิ่งขยับค่าตู้ขึ้นไปอีกคือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนกระทรวงแรงงานเขาก็พยายามกู้หน้านะโฆษกบอกว่าการปิดโรงงานเป็นเรื่องน่าเสียใจรัฐบาลจะไม่ปล่อยให้แรงงานสู้ลำพังมีสำนักงานจัดหางานแห่งชาติคอยจับคู่งานใหม่มีฝึกอาชีพฟรีแล้วก็ยกตัวเลขสวยๆมาอ้างว่าปี 2568 เปิดโรงงานใหม่ราว 2,000 แห่งครึ่งปีแรกปีนี้อีก 845 แห่งสร้างงานใหม่กว่า 120,000 อัตราและตอนนี้ยังมีตำแหน่งงานว่างรออยู่อีกกว่า 90,000 อัตราอ้าวแล้วถ้าในบ้านมีงานว่าง 90,000 ตำแหน่งจริงทำไมพ่อลูกคู่นั้นถึงยอมควัก 8,000 บาทจูงลูกสาววัย 13 ซ้อนมอเตอร์ไซค์ลอดป่าระเบิดเข้ามาเก็บลำไยที่จันทบุรีล่ะครับตรงนี้แหละที่ตัวเลขมันฟ้องคุณผู้ชมลองฟังนะฮะค่าจ้างขั้นต่ำแรงงานสิ่งทอกัมพูชาปีนี้อยู่ที่$210ต่อเดือนเรทวันนี้ประมาณ32 บาทกว่าๆต่อดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยราว 6,800 บาทต่อเดือนแปลว่าค่าหัวที่แกจ่ายไป 8,000 บาทมันแพงกว่าเงินเดือนเต็มเดือนของแกซะอีก 8,000 นะครับ 8,000 คนที่ยอมจ่ายเกินเงินเดือนตัวเองเพื่อซื้อตั๋วเที่ยวเดียวที่อาจไม่ได้กลับมันไม่ใช่คนที่มีตัวเลือกอยู่ในมือหรอกครับส่วนฝั่งเราค่าจ้างขั้นต่ำจันทบุรีอยู่ที่วันละ352 บาททำเดือนหนึ่งก็เกินหมื่นยิ่งงานเก็บผลไม้ช่วงพีคที่จ่ายกันเป็นรายวันสูงกว่านั้นอีกคำนวณแบบชาวบ้านเลยนะทำงานฝั่งไทยไม่ถึงเดือนก็ถอนทุนค่าหัวคืนได้แล้วส่วนตัวเลขงานว่าง 90,000 อัตราของทางการเขามาเลยเป็นตัวเลขที่ต่อให้มีอยู่จริงก็ไม่มีความหมายกับคนกลุ่มนี้เพราะมันคืองานที่จ่ายเท่าเดิมในประเทศที่ของแพงขึ้นทุกวันสรุปง่ายๆคือการปิดด่านของไทยไม่ได้หยุดคนเดินข้ามชายแดนมันแค่เปลี่ยนจากเดินผ่านด่านที่มีตราประทับไปเป็นเดินผ่านป่าที่มีระเบิดแล้วมีคนกลางมายืนเก็บส่วนต่างตรงกลางทีนี้มาถึงเรื่องที่ผมอยากให้ฟังที่สุดเพราะมันคือกระเป๋าเงินคนไทยเองคุณผู้ชมครับสวนลำไยนอกฤดูแถบโป่งน้ำร้อนสอยดาวจันทบุรีเนี่ยใช้แรงงานเก็บเป็นชาวกัมพูชาเกือบ 100% มาตลอดทางสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีระบุว่ารอบนี้ขาดแรงงานเก็บลำไยกว่า 30,000 อัตราขณะที่ผลผลิตที่ต้องเก็บในเดือนสิงหาคมมีราว 400,000 ตันโอ้โหลองนึกภาพนะฮะลำไยสุกคาต้น 400,000 ตันแต่ไม่มีมือไปเก็บลำไยมันรอไม่ได้ครับสุกแล้วต้องลงจากต้นภายในไม่กี่วันช้าไปผลแตกเปลือกคล้ำลงไม่รับหรือรับในราคาตกชั้นทันทีเจ้าของสวนบางรายถึงขั้นถอดใจยอมเซ้งสวนต่อบางเจ้าลงเลิกเหมาล่วงหน้าไปเลยเพราะไม่มั่นใจว่าจะเก็บทัน
ที่เขาแก้กันตอนนี้คือดึงแรงงานไทยเข้ามาทดแทนมีการเปิดรับสมัครกันเป็นเรื่องเป็นราวค่าจ้างที่ประกาศออกมาอยู่ที่วันละ700ถึง 1,300 บาทพร้อมที่พักฟรีตัวเลขนี้แหละครับที่ตอบคำถามเรื่องต้นทุนได้ชัดที่สุดเพราะค่าจ้างเดิมที่จ่ายแรงงานเพื่อนบ้านมันไม่ได้สูงขนาดนั้นพอต้องขึ้นค่าแรงเพื่อดึงคนไทยมาทำงานหนักกลางแดดต้นทุนต่อกิโลของชาวสวนก็ขยับตามทันทีแล้วมันจะไปโผล่ที่ไหนผมว่ามี2ทางนะฮะทางแรกชาวสวนกลืนต้นทุนไว้เองกำไรบางลงสวนเล็กที่สายป่านสั้นก็ทยอยเลิกทางที่2ผลักไปที่ราคาขายซึ่งลำไยนอกฤดูเนี่ยส่วนใหญ่ส่งออกไปจีนราคาถูกกำหนดโดยล้งกับตลาดปลายทางชาวสวนไม่ได้มีอำนาจต่อรองมากนักสุดท้ายคนที่รับกระแทกก่อนเพื่อนก็คือเจ้าของสวนนั่นแหละแล้วมันไม่ได้จบแค่ลำไยทุเรียนมังคุดเงาะรอบหน้าใช้แรงงานชุดเดียวกันทั้งนั้นถ้าปีนี้แก้ด้วยการขึ้นค่าแรงดึงคนไทยได้จริงและอยู่ยาวอันนี้ถือว่าเป็นการปรับโครงสร้างที่ดีสำหรับบ้านเราเลยแต่ถ้าคนไทยมาทำ2 สัปดาห์แล้วถอยเพราะงานหนักกว่าที่คิดปีหน้าปัญหาเดิมก็กลับมาครบรวมความแล้วก็คือการปิดด่านครั้งนี้มันเจ็บ2 ฝั่งจริงแต่เจ็บคนละแบบฝั่งโน้นเจ็บที่โครงสร้างโรงงานปิดนักท่องเที่ยวหายรายได้หดจนต้องไปง้อวีซ่าฟรีให้จีนส่วนฝั่งเราเจ็บที่ค่าแรงกับผลไม้คาต้นซึ่งเป็นอาการที่พอแก้ได้ถ้ารัฐเร่งเปิดช่องนำเข้าแรงงานถูกกฎหมายจากทางเมียนมาหรือลาวมาเสียบให้ทันเดี๋ยวมีหมุดหมายให้จับตากันสั้นๆนะครับอย่างแรกคือปลายเดือนตุลาคมโรงงานไดแคสติ้งจะปิดตามกำหนดหรือไม่กับอีกอย่างคือคำตอบจากนายกคุณมาเนตเรื่องต่ออายุวีซ่าฟรีให้จีนถ้าไฟเขียวเมื่อไหร่นั่นแปลว่าเขายอมรับไกลๆแล้วว่าการท่องเที่ยวของตัวเองพังจริงแต่สิ่งที่ผมยังค้างใจที่สุดในข่าวชุดนี้ไม่ใช่ตัวเลขนักท่องเที่ยวไม่ใช่ยอดคนตกงานมันคือเด็กหญิงวัย13คนนั้นที่ตอนนี้ยังอยู่ในมือขบวนการนำพาและยังไม่มีใครรู้ว่าปลายทางที่เขาจะพาน้องไปส่งมันคือสวนลำไยจริงๆหรือที่ไหนกันแน่